question that we'll consider, as you see, is can biology make sense without Darwin? คำถามนะครับถ้าไม่มีคุณดาร์วินเนี่ยนะฮะชีววิทยาเนี่ยมันจะคงอยู่ต่อไปไหม And this suggests, of course, that many of the scientists before Darwin didn't truly understand everything. ก็เป็นคำที่คาดเอาว่านะฮะถ้าไม่มีดาร์วินเนี่ยก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมคิดอะไรไม่ได้ออกใช่ไหม But since Darwin, we have a better understanding of biology. พอมีดาร์วินปั๊บนะฮะทุกอย่างนี่มันเลยคิดออกเลยในทางชีววิทยา One of the statements that a more recent biologist made was that nothing in biology makes sense except in the light of evolution. มีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นนักชีวะนะบอกว่าถ้าไม่มีวิวัฒนาการเนี่ยชีววิทยานี่มันปฏิบัติต่อไม่ได้ Meaning that meaning that evolution unifies all of the principles of biology. ก็เลยบอกว่าด้วยเหตุที่ว่ามีวิวัฒนาการนะครับเลยทำให้ชีววิทยาต่างๆนี่นะครับที่ศึกษากันนี่มันปฏิบัติต่อกันได้ But is that a true statement? Do we really need Darwin to help unify all of biology? คำพูดนี้จริงหรือไม่นะครับที่ว่าต้องมีวิวัฒนาการทุกอย่างมันถึงจะมารวมกันได้ Well, many scientists don't seem to agree with the statement. นักวิทยาศาสตร์หลายคนนะครับไม่เห็นด้วยเลย In fact, this statement from a scientist says that most scientists can conduct their work quite happily without particular reference to evolutionary ideas. ความเป็นจริงก็คือว่าครับมีนักชีววิทยาหลายคนเยอะมากนะก็ทำการทดลองของเขาศึกษาไปอย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องดาร์วินเลยครับหรือวิวัฒนาการ So certainly, if evolution is a unifying principle, this scientist doesn't seem to think that it's that unifying. ครับมันไม่เป็นความจริงที่จะต้องคิดอย่างนั้นนะครับเอาเรื่องนี้มาผูกกันด้วย Other scientists also agree. นะครับลองมาดูนะครับ And this scientist says that almost all of biology has proceeded independent of evolution. นะครับชีววิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์หลายคนเลยบอกว่าไม่มีวิวัฒนาการนะครับมันก็ก้าวหน้าไปของมันได้โดยสะดวก Meaning that many fields of biology you can go day in, day out, and never ever come across evolution as a theory. นะครับทำงานในด้านชีววิทยาวันแล้ววันเล่านะครับทดลองไปทดลองมาไม่ต้องคิดเรื่องวิวัฒนาการมันไม่มีปัญหา Again, it doesn't seem to be as unifying as many are saying it is. ไม่ต้องนำมาผูกกันนะครับอย่างที่บางคนหลายคนคิดว่าต้องมาผูกกันไว้ Well, certainly if it's unifying, it should be able to answer the majority of the questions. ครับแล้วก็ให้มาศึกษามันมีคำถามต่างๆที่ตอบได้อยู่นะครับ But many of the questions that biologists have are still largely left unanswered. ความจริงแล้วนะครับมันมีคำถามที่นักชีววิทยาหลายคนนะครับยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ And certainly the question that really needs to be answered, that is, how did life form spontaneously? คำถามที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องถามหนักๆนะครับว่าชีวิตแรกเนี่ยมันมารวมกันเป็นชีวิตที่เราเรียกว่าชีวิตนี้ได้อย่างไร And this evolutionary scientist is very honest. He says, how did stupid atoms spontaneously write their own software? นักวิวัฒนาการนะครับถามแบบไม่รู้จะถามยังไงนะว่าอะตอมโง่ๆพวกนี้มันอยู่ดีๆนะมันเขียนโปรแกรมมาเป็นชีวิตได้ยังไง In other words, how did the early molecules of life form advanced molecules such as DNA? แล้วก็ไอ้พวกโมเลกุลง่ายๆนี่นะครับซึ่งมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอยู่ดีๆมันมารวมกันแล้วกัดพัฒนามาเป็นข้อมูลทาง DNA. And that is a mystery. The jump from non-living world to the living world is a mystery that no evolutionist can solve. เป็นคำตอบที่เป็นคำถามที่หาคำตอบไม่ได้นะครับว่าจากสิ่งที่มีชีวิตนั้นในที่สุดมันพัฒนาเป็นชีวิตที่ซับซ้อนอย่างไร And this was a question that Charles Darwin actually never really tried to solve either. และเป็นคำถามนะครับซึ่งในสมัยของชาวดาร์วินเนี่ยเขาไม่ได้พยายามตอบคำถามนี้นะฮะ Charles Darwin's theory of evolution actually deals more with living organisms and how they change, but not with organisms from the beginning and how they originated. นั้นในสมัยของเขาเนี่ยนะครับก็เป็นการสังเกตว่าสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่แล้วนะครับมันเปลี่ยนแปลงมีการ
เปลี่ยนตัวเองนี่นะครับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ยังไงไม่ได้ตอบคำถามว่าเริ่มต้นนั้นสิ่งมีชีวิตมันมาได้ยังไง So how can you say that evolution is a unifying principle when it can't even help answer the most important question, where did life come from? เพราะฉะนั้นจะเอาวิวัฒนาการมาผูกกับชีววิทยาและมาเหมาว่านะครับมันจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับทั้งที่มันตอบไม่ได้เลยนะครับว่าชีวิตแรกเนี่ยมันมาได้ What about mutations? In evolutionary theory, mutations are very important. ในเชิงวิวัฒนาการนะครับการผ่าเหลาของเซลล์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญมากเลย In other words, if evolution is true, if organisms change, they change because there was a mutation that occurred within their cells. ก็บอกนะครับมีอย่างเดียวที่จะเป็นไปได้ในวิวัฒนาการก็คือว่าเซลล์จะต้องมีการผ่าเหลาแล้วต้องเกิดขึ้นภายในระดับเซลล์ And unfortunately for evolutionists, most mutations are either neutral or harmful. ก็เป็นความจริงนะครับว่าสังเกตแล้วการผ่าเหลาเนี่ยนะครับมันอย่างมากก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือส่วนมากจะทำให้เกิดผลเสียทั้งสิ้น But the theory of evolution requires for there to be beneficial mutations. เพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดวิวัฒนาการให้เป็นไปได้นะครับการผ่าเหลานี่ต้องเป็นการผ่าเหลาที่เกิดประโยชน์ So as this scientist makes the statement, he says most mutations are very mild. They usually produce no effect. ก็สังเกตแล้วนะครับเห็นชัดๆว่าผ่าเหลาเนี่ยมันเป็นการผ่าเหลาที่มันไม่ได้มีอะไรที่เกิดขึ้นให้เห็นชัดๆว่าเป็นประโยชน์ Or again, they're either no effect or harmful in the sense that they decrease viability. นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นผลบวกแล้วก็ไม่ได้เพิ่มให้มันอยู่นานขึ้นเก่งขึ้นนะครับ So here you have a very important ingredient to evolution, that is the mutation. But scientists agree that most mutations are harmful or neutral. Very rarely do you have a beneficial mutation. เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิ่งเดียวที่วิวัฒนาการคิดได้ว่าถ้าจะพัฒนาต่อไปต้องมีการผ่าเหลาเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยแต่ปรากฏแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายและหลายครั้งมันก็ทำให้เกิดผลเสีย Again, evolution, if organisms are to change from one type to the next, what they need are beneficial changes. They need something different from the previous generation that actually helps that organism survive. วิวัฒนาการจะเป็นจริงได้นะครับการผ่าเหลานั้นจะต้องเป็นการผ่าเหลาที่เกิดผลที่ว่าเป็นประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตนั้นเท่านั้น So in this case, the mutation is not working in evolution's favor. เพราะฉะนั้นการผ่าเหลานะครับซึ่งเขาอ้างนี่นะครับมันเลยไม่เป็นผลดีกับทฤษฎีที่เขาอ้างว่าเป็นความจริงคือวิวัฒนาการ The next is this. Often evolution is very plastic. And what I mean by plastic is it will bend any way you want it to. The explanations for evolution will go this way at one point and will go the opposite the next. ก็คือทฤษฎีวิวัฒนาการที่มันมีธรรมชาติบางอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามันเอียงไปทางไหนก็ได้ที่อยากจะให้เป็นนะครับตามใจชอบ This scientist, he's noting this exact situation. แล้วมีนักวิทยาศาสตร์บางคนสังเกตเห็นพฤติกรรมของวิวัฒนาการมันเป็นแบบนี้นะ He will say scientists will often say that humans are self-centered and that this supports evolution. พอบอกว่านักวิทยาศาสตร์บอกว่าเพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะครับเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเองเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประโยชน์ในการที่จะวิวัฒนาการ And they'll say, see, organisms need to survive, so they're going to become selfish so that they have a better, more capable ability to survive. เพราะฉะนั้นเป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลยว่าต้องเห็นแก่ตัวเพราะว่ามันจะได้อยู่รอดไง But then what happens when organisms actually help each other? They're altruistic. They help each other. They're not really selfish. พอไปสังเกตดูอีกทีนึงทำไมมันมีบางพวกเนี่ยมันไม่เห็นแก่ตัวมันช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะได้อยู่ Well, then the evolutionists will say, oh, that also supports evolution. พอนะครับเห็นท่าทางเป็นอย่างนี้ด้วยก็บอกว่านี่มันก็สนับสนุนวิวัฒนาการด้วยเหมือนกันนะ Because they can work together and they can help each other survive. เพราะฉะนั้นเห็นแก่ตัวก็ได้ไม่เห็นแก่ตัวก็มันก็อยู่รอดเห็นไหม So which way is it? Should they be selfish or should they be helping each other? เพราะฉะนั้นอันไหนดีล่ะครับเห็นแก่ตัวดีหรือว่าช่วยกันดีเพื่อจะวิวัฒนาการ See, it's too plastic. As you see, it is difficult to experimentally test
a theory that can go any way it wants. เพราะฉะนั้นมันเป็นทฤษฎีที่เขาเรียกว่ายกยากนะมันยังไงก็ได้เนี่ยแล้วมันจะมาทดสอบได้ไงว่ามันจะเป็นจริงแบบไหน Here's an example of how often in evolution you hear what we call just so stories. ก็ This is an example of an evolutionary story that doesn't exactly make sense. คือมันเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ใช้ไม่ได้นะถ้ามาตัวอย่างแบบที่เราเพิ่งพิจารณาแบบนี้มันไม่เข้าท่านะ This is a fossil of an organism they call an ichthyosaur. ลองมาดูนะครับนี่เป็นฟอสซิลของสัตว์ชนิดหนึ่ง And this is how much of the fossil they have. They have the head and just a little bit of the body section. แล้วก็เป็นที่เจอซากดึกดำบรรพ์นี่นะครับเห็นแค่ส่วนหัวแล้วก็อะไรบางอย่างอยู่ข้างบน And what's happened, you see that the head of this organism is actually penetrating through several different layers. คือเขาเห็นนะครับซากดึกดำบรรพ์นี่นะฮะส่วนหัวทิ่มลงมาผ่านชั้นต่างๆแค่นี้ So in a sense, again, this could be considered a polystrate fossil. นะครับก็เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในข่ายที่เราคิดว่าคือมันตั้งตรงและผ่านชั้นต่างๆ So how do evolutionists explain something like this? จะอธิบายยังไงครับว่าไอ้ซากนี้มันปรากฏอย่างนี้ได้ยังไง Well, they say the creature dies and it sinks head first straight down into the bottom of the ocean. ก็ต้องจินตนาการนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันว่ายมาของขวาแล้วก็ทิ่มหัวลงแล้วก็ปักลงไปอย่างนี้ The problem with that is when most fish die, they don't sink, they float. ปัญหาอย่างหนึ่งของปลานะครับก็คือว่าเวลาปลาตายเนี่ยมันมักจะลอย But the second problem with that is when once they sank, the head of this organism went straight down into the sediment. บอกว่าปรากฏการณ์ที่พิเศษคือเวลาไอ้ปลาตัวนี้มันจะตายมันทิ่มลง But they don't explain it as going through all of these layers at once, of course. They say that it sank and then later these layers came about. แต่การอธิบายแบบของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นไม่ได้ที่ว่าจะมีชั้นอยู่ก่อนแล้วเอาหัวปักลงนะแต่ว่าพวกมันตายก่อนแล้วก็ไอ้พวกชั้นต่างๆมันค่อยสะสมตามมา And then the top of the organism is not fossilized. They would say, well, that just decayed. พอถึงจุดหนึ่งนะครับมันไม่ได้เกิดซากหินในซากต่อไปเสียแล้วเนี่ยนะครับไอ้ส่วนหางเนี่ยมันก็เลยเน่าไปแล้ว But even so, it would take millions and millions of years for even this portion of that animal to be fossilized in such a way. แต่ตามทฤษฎีของเขานะครับถ้าจะเกิดซากดึกดำบรรพ์ได้มันใช้เวลาล้านปีเพราะฉะนั้นการปักหัวอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วเหลือส่วนนี้เท่าที่เราเห็นต้องใช้เวลาล้านปี Now this is the explanation that you would get from evolutionists as to how this fossil was formed. ครับถ้าจะเห็นซากดึกดำบรรพ์อย่างนี้แล้วมีคำอธิบายตามมานะครับต้องอธิบายอย่างที่เราเพิ่งพูดไป And you can automatically see many problems with this. แล้วก็เห็นนะครับว่ามันมีปัญหามากทีเดียว Of course, a creationist would explain this very differently. อันนี้ถ้าเชื่ออย่างการทรงสร้างในพระคัมภีร์นะครับเราจะอธิบายแบบ And they would explain it in a sense that's somehow related to the biblical flood. And as the waters covered the earth, this fish and many others were covered very quickly. ก็อธิบายว่ามันมีน้ำท่วมโลกถูกไหมครับว่าปลาพวกนี้มันเกิดปัญหาก็คือว่าเมื่อมันตายปุ๊บมันยังไม่ทันอะไรเลยนะครับมันโดนกลบอย่างรวดเร็วแล้วอยู่ในสภาพท่านี้ So evolutionists will often say, well, creationists, they'll tell you a lot of fairy tales, right? เพราะฉะนั้นนะครับเวลาคุยกับนักวิวัฒนาการจะกล่าวหากลับมาทางผู้ที่เชื่อในการทรงสร้างก็คือสร้างนิยายเยอะแยะจริงๆ But here, evolutionists will tell quite a bit of fairy tales as well. ถ้าเชื่อแบบนักวิวัฒนาการจะเกิดสภาพอย่างนี้นะในฟอสซิลแบบนี้ต้องฟังนิทานของเขาเหมือนกัน Do they have any evidence that this actually took place? แล้วเรื่องราวของเขานี่มันเกิดอย่างนี้ได้จริงหรือเปล่าล่ะ No, they just think that this is the most likely scenario. ก็สร้างนิยายขึ้นมาอธิบายคล้ายๆกันว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ Now here's two quotes, and I'm not going to read the entire quotes. They're quite long. นี่เป็นสิ่งที่มีคนได้พูดไว้นะครับ But here's a very honest evolutionary scientist. เป็นน้อยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อในวิวัฒนาการที่มีความซื่อตรงสัตย์ซื่อหน่อยที่จะพูดเรื่องพวกนี้ตรงไปตรงมา And what he is saying is this. I'm just going to summarize his statement. He says, "We do not accept evolution because the scientific data
supports evolution. We accept evolution because we do not accept the opposite, which is a creator God. คือนักวิทยาศาสตร์คนนี้นะครับก็บอกว่าการเลือกจะเชื่อวิวัฒนาการของเขาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขามีเหตุผลเพียงพอที่สนับสนุนวิวัฒนาการอย่างเพียงพอแต่ว่าถ้าเขาไม่เลือกวิวัฒนาการเขาจะต้องมาเลือกผู้สร้างซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากทำเลยครับรับไม่ได้ I mean, clearly here he says that sometimes evolutionary explanation goes against common sense. แม้ว่าไม่ได้มีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้เชื่อ 100% ว่าสิ่งที่เขาเชื่อนั้นถูกต้องด้วยความคิดตรงไปตรงมานะครับ But they still believe in evolution, and again, the reason is because they cannot allow a divine foot in the door. คือเหตุผลที่เขาเลือกเชื่อวิวัฒนาการเพราะว่าเกลียดชังอีกด้านหนึ่งเขาไม่ต้องการเลยนะครับที่จะให้มีพระผู้สร้างนี้มาอยู่ในความคิดของเขาเลย So this evolutionary scientist makes it very clear. They do not accept evolution because of the data. They accept evolution because they are at war with God. เพราะฉะนั้นการเลือกเป็นนักวิวัฒนาการของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาจากการสนับสนุนทางเหตุผลที่เพียงพอแต่เขาเลือกเพราะว่าเขาเลือกจะเป็นศัตรูกับการทรงสร้างเท่านั้นเอง Now I have taught biology for 14 years. นั่นก็คุณแอนดรูสอนชีววิทยามา14 ปีแล้ว And although I teach creation point of view, I also teach the evolutionary point of view. เวลาคุณแอนดรูสอนนะครับวิธีชีววิทยาเนี่ยนะครับเขาจะไม่สอนด้านเดียวนะก็สอนทั้งวิวัฒนาการให้ดูแล้วก็การทรงสร้างด้วย I have never ever had a student come to me and say, Mr. Andrew, please teach us more evolution. ก็ไม่มีนักเรียนคนไหนนะครับที่มาแล้วบอกว่าสอนสักอย่างหนึ่งได้ไหมเนี่ย Why? Because I think they don't see it necessarily as that much of a unifying principle. ก็เพราะว่าเขาเรียนทั้งสองแล้วนะครับเขาก็บอกว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกเชื่อวิวัฒนาการที่จะเอามาบวกอย่างเดียวนะ If evolution was as unifying as they say it is, then I should have students all over the place coming to me constantly saying, you must teach us more evolution. We need to hear more evolution. เมื่อเวลาเด็กนะครับมีสิทธิเสรีภาพในการฟังทั้งสองเรื่องเนี่ยเขาก็ต้องมีสักกลุ่มหนึ่งใช่ไหมหรือบางกลุ่มที่ฟังแล้วเนี่ยในที่สุดเขาต้องมีข้อสรุปว่ากรุณาสอนวิวัฒนาการเท่านั้นเพราะมันเป็นหลักที่ดีที่สุดแล้วเลิกสอนอีกอันหนึ่งแต่ไม่มีนักเรียนคนไหนที่ทำแบบนั้น So why then do people believe in evolution? เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าทำไมคนเยอะแยะมากมายเนี่ยถึงมาเชื่อวิวัฒนาการเรา Is it because all of the data points to evolution? เป็นเพราะว่าเขาได้ฟังเหตุผลอย่างเพียงพอแล้วถึงจะเลือกเชื่อวิวัฒนาการหรือ Well, the quotes from the scientists seem to suggest that's not it. หรือว่าพวกเขามีอคติบางอย่างอยู่ในใจนะครับอย่างที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้ยอมรับกับตัวเองว่าเขาไม่อยากเชื่ออีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาไม่เพียงพอเขาก็จะเชื่อวิวัฒนาการ What evolution does for the atheist is it replaces the biblical creation model and gives them a model that allows them to reject the Creator. เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ที่เลือกนะครับที่จะรับข่าวสารข้อมูลเหล่านี้มาเพื่อปฏิเสธอีกด้านนะครับเพราะฉะนั้นเขามีใจของเขาอยู่แล้วว่าถ้าเขาเลือกเชื่อวิวัฒนาการเขาจะสามารถที่จะเป็นปรปักษ์กับการทรงสร้าง It makes them feel that they are intellectually motivated when in fact again they are more spiritually motivated. ก็สร้างความรู้สึกของตัวเองขึ้นมานะครับให้รู้สึกว่าเนี่ยคือการใช้ความเฉลียวฉลาดและเป็นจิตวิญญาณของพวกเขาที่จะเชื่อแบบนี้แล้วจะสำเร็จ And I will also suggest this. One of the reasons that evolution is such a popular theory is because it actually is a religious viewpoint. วันนี้ถ้ามาดูนะครับว่าทำไมวิวัฒนาการเนี่ยมันมีพัฒนาการของมันมาจนกระทั่งมันดูเหมือนจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าทำไมครับวิวัฒนาการในตัวมันเองในความจริงแล้วมันเป็นศาสนาเหมือนกัน And that leads us to the next question: Is evolution a religion? เพราะนั้นเราก็ต้องมาถามนะครับว่าไอ้วิวัฒนาการที่เชื่อกันเนี่ยมันอยู่ในข่ายที่เป็นศาสนาความเชื่อหรือเปล่า